ก็จะนั่งเครื่องบินดูเครื่องบินที่จอดอยู่รอบๆสนามบินดอนเมืองนะครับวันนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดน่านนะครับเครื่องก็จะ take off หรือนำเครื่องขึ้นในเวลา7 โมง 55 นาทีนะครับ7 โมง 55 นาที